เคก็พอดีทำเสร็จแล้วนะครับ ก็มาลองเทสดูหน่อยนะอันนี้มัดไว้ชั่วคราวนะครับ เวลาใช้งานก็มาอย่างนี้นะครับตรงนี้มันก็จะมีเดือยนะแล้วก็หมุนตัวนี้ไปก่อนนะครับให้แล้วก็ให้เดือยมันจะลงกล้องนี้นะปุ๊บเสร็จแล้วมันก็จะล็อกตรงนี้ไว้นะครับเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวจะทำซองหนังใส่นะเนี่ยจะทำซองหนังใส่ก็ DIY ครับ DIY ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับแต่ว่าอยากลองโอเคป้ายนี้นะครับก็จะทำบ่ารับไว้นะทำบ่ารับไว้ปุ๊บเดี๋ยวจะหาอะไรรัดตรงนี้อันนี้เราก็ให้มันเลยไปหน่อยเนาะเผื่อว่ามันมีแดดมีอะไรนะฝนนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับเอากันแดดก่อนถอยไปนี่ดูตรงนี้ก็ทำเป็นตีตุ๊กแกรับนะผ้าพวกนี้ถอดได้หมดเลยถอดออกได้หมดเลยนะครับน็อตตัวนี้ก็ถอดออกได้เดี๋ยวเก็บหัวน็อตแล้วก็นั่นนิดหน่อยนี่ถือว่าเรียบร้อยหมดแล้วนะโอเคเลยน่าจะใช้งานได้เหลือก็เดี๋ยวทำซองหนังใส่ภาพกว้างๆนะข้างบนก็จะอย่างนี้นะครับวัตถุประสงค์คือเราจะเน้นท้ายรถนะครับเราไม่ได้เน้นข้างรถนะเราเน้นท้ายรถเน้นท้ายรถนะครับเป็นออนนิ่งแบบไม่มีนั่นนะครับไม่มีเสาแต่เดี๋ยวถ้าจะใส่เสาก็เดี๋ยวตั้งไว้ที่หัวมุมนะฮะแล้วก็ชายตรงนี้นะครับเดี๋ยวคาดว่าผมจะติดซิปนะครับติดซิปแล้วก็ทิ้งลงมา3มุมเนาะเวลาเราไปเจอที่ตรงไหนชิวๆแล้วก็กางได้เลยนะไม่ต้องปักเสาไม่ต้องอะไรนะครับข้างรถเอาแค่ข้างรถนะครับนี่โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูตอนเก็บนะก็ไม่มีอะไรครับก็ยกนี้ขึ้นก็ดันไปครับยกขึ้นนิดหน่อยแล้วก็พันก็จะเล็กๆนะฮะไม่ได้ใหญ่มากโอเคเล็กๆเลยเบื้องต้นผมเอาฟางมัดไปก่อนเชือกขาวเดี๋ยวจะทำซองหนังนะครับเอาซองหนังหุ้มเลยเวลาเก็บแล้วก็กดตรงนี้ก็กดตรงนี้แล้วก็หมุนเดี๋ยวจะทำบ่ารับตรงนี้นะครับเดี๋ยวทำบ่ารับตรงนี้โอเคเรียบร้อยครับออนนิ่ง DIY